ดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สบายดีไหมฉันชื่อRaíssaและเธอชื่อNatália Hello, Wadika. I'm Nat. I'm from Girls Love Info, and today I will help Raisa to translate the interview for all of you. Hello, Pove! Oi, pessoal. Eu tô aqui com as meninas do elenco de Shades. Eu vou fazer algumas perguntinhas específicas para cada um dos casais e depois para todas elas. Eu espero que vocês gostem muito, tá? สวัสดีค่ะชื่อโอปอค่ะรับบทเป็นเอมี่ค่ะสวัสดีค่ะมินนาค่ะรับบทเป็นโซฟีค่ะสวัสดีค่ะนิกกี้ค่ะรับบทเป็นเบลค่ะสวัสดีค่ะอีแลนค่ะรับบทเป็นเอิร์ธค่ะสวัสดีค่ะพลอยค่ะรับบทเป็นนาโนค่ะสวัสดีค่ะปุ้ยฝ้ายค่ะรับบทเป็นเจนค่ะสวัสดีค่ะมุกค่ะรับบท สวัสดีค่ะมุกค่ะรับบทภูนลินค่ะสวัสดีค่ะซูค่ะรับบทเป็นเย้ E a primeira pergunta vai para o nosso casal, Muksu. Shades traz uma abordagem muito mais intensa e realista em comparação com as típicas GLs tailandesas. O que chamou a sua atenção quando você leu o roteiro pela primeira vez? ก็จริงๆแล้วอาจจะมุกอาจจะเป็นหนึ่งในทีมที่พัฒนาบทด้วยก็เลยอาจจะรู้บทก่อนอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆอยู่ในกลุ่มเขียนบทก็เลยแบบว่าอาจจะตอบคำถามนี้ได้ไม่เหมือนคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าบทเรื่องนี้เราเขียนมาจากการที่เราสัมภาษณ์น้องๆแต่ละคนเพื่อให้ได้คาแรคเตอร์หรือเรื่องราวในโรงเรียนแสบๆสมัยรุ่นน้องๆแล้วก็รวมรุ่นเราด้วยอย่างเงี้ยมารวมกันอยู่ในบทซึ่งเราตั้งใจให้มันค่อนข้างแบบมีหลากหลายคาแรคเตอร์แล้วก็สุดฉากแล้วก็สนุกดังนั้นแบบตอนที่เราอ่านบทดราฟต์สุดท้ายแล้วเนี่ยก็รู้สึกแบบภาคภูมิใจมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นผลงานที่เราแบบว่าตั้งใจทำมามากจริงๆแล้วก็ภูมิใจก็ส่วนตัวซูนะคะตอนที่อ่านบทเนี่ยรู้สึกว่าทุกตัวละครเนี่ยมีความน่าสนใจแล้วก็รู้สึกว่าคือต้องบอกก่อนว่าตอนที่เห็นบท200 กว่าหน้าซูรู้สึกว่าอยากอ่านให้หมดภายในแบบวันนั้นเลยแล้วก็อ่านหมดภายในวันนั้นจริงๆนะคะเพราะว่ามันสนุกมากจริงๆมันน่าตื่นตามอะค่ะขนาดแค่เป็นตัวบทไม่ได้เห็นเป็นภาพอะก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็รู้สึกว่าพอเห็นเป็นหนังอีกก็สนุกกว่าที่เห็นจากในบทอีก So Nikki and Glenn, during filming, was there any scene that felt especially challenging or memorable for you? สำหรับนิกกี้ละกันหนูคิดว่าน่าจะเป็นซีนแรกที่ถ่ายด้วยกันเลยก็คือจะเป็นซีนที่ใส่ชุดเมดแมวคือด้วยความเป็นซีนแรกด้วยที่แบบเราเพิ่งเข้าด้วยกันแล้วก็ในชีวิตจริงนิกกี้เป็นคนแบบไม่ได้เขินอะไรแบบชัดเจนแบบแสดงออกชัดเจนอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอาการเขินอะไรเนี่ยมันเลยจะแสดงออกยากกว่าอารมณ์อื่นๆนิดนึงใช่ค่ะก็เลยแบบจะมีพี่พุ่มเก่าที่จะคอยแบบ explaining ให้ตลอดว่าเบลเนี่ยมันจะแสดงออกมายังไงใช่คิดว่าน่าจะเป็นอันนั้นที่ challenge ที่สุดส่วนสำหรับของจีแลนนะคะที่ challenge มากๆก็จะมีอยู่หลักๆประมาณสองปีที่คิดว่า challenge มากก็คือน่าจะเป็นเลิฟซีนกับซีนขับมอเตอร์ไซค์เพราะว่าทั้งสองอย่างนี้คือสิ่งที่ชาเลนจ์มากเพิ่งทำครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบแอบจะถ้าเลิฟซีนก็จะมีความเขินนิดนึงแต่ว่าถ้ามอเตอร์ไซค์เนี่ยก็คือเพิ่งฝึกขับเลยก็คือเป็นแบบอะไรที่ถ้าขับไม่ได้ก็คืออันตรายอยู่เหมือนกันเลยเนี่ย ไฟคุย ดาวได้ The motorcycle. Próxima pergunta para Opal Min. Os relacionamentos na série são muito intensos e emocionais. Como vocês construíram essa conexão como parceiras de série? ถ้าเป็นแบบในเรื่องของเคมีเนี่ยเหมือนเคยคุยกับเบลมาอยู่แล้วว่าเคมีของคู่เนี่ยเรา
จะทำอะไรให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สุดเพราะว่าถ้าสมมติว่าอะไรที่เราแบบดึงแต่งขึ้นมามันจะอยู่ได้ไม่นานแน่ๆคือแบบนี่มันเป็นยังไงพอเราสนิทกันมากขึ้นกล้าที่จะคิดกันมากขึ้นอ่ะมันก็ไม่ดูเป็นธรรมชาติส่วนถ้าสมมติเราเชื่อมโยงกันยังไงแบบเวลาแบบว่าแสดงเนี่ยถ้าตอนแรกอ่ะที่รู้จักกับเบนก็คือเป็นเพื่อนกันไปแล้วอาจจะไม่ได้สนิทกันมากขนาดนั้นแต่พอเราได้เวิร์กช็อปอ่ะจนแสดงแล้วก็แบบได้เล่นเองซีเนี่ยรู้สึกว่าก็สนิทกับเบนมากขึ้นเรื่อยๆเลยแบบตัวละครเอมมี่โซฟีมันรู้จักกันจนแบบพอเล่นจบแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็สนิทกับเบนมากขึ้นกว่านี้ส่วนของเมนาเป็นคิดว่าการที่ต้องแบบเล่นสิ่งที่มันลึกซึ้งอ่ะมันต้องมีความเข้าใจเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจกันซึ่งมินกับโอปอลคือเราแบบใช้เวลาด้วยกันเยอะอยู่แล้วแบบเราไปเที่ยวคาเฟ่ไปถ่ายรูปแบบไปต่างประเทศหรือบางทีก็แวะไปหาปอที่บ้านแหละเพราะว่าเราแบบบ้านใกล้กันอยู่แล้วมันทำให้แบบเรารู้จักกันมากขึ้นซึ่งแบบกล้าพูดเลยว่าตอนนี้แบบแค่เรามองตากันมันเข้าใจกันแล้วซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะแบบจงใจให้มันเกิดขึ้นมาไม่ได้เนี่ยแบบมันต้องเป็นสิ่งที่แบบเกิดขึ้นเองแล้วก็แบบ I really feel so bad it เลยคิดว่ามันไม่ใช่สิ่งที่ยากสำหรับสิ่ง O Ifai Ploy, que nós sabemos que tem uma personagem aí chamada Jenny que é muito engraçada. Eu quero saber então qual foi a cena mais engraçada que vocês gravaram. ก็สำหรับป้ายคิดว่าเป็นซีนที่อาจจะเป็นซีนกินช็อกโกแลตที่แบบตลกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบเราชอบกินอยู่แล้วแล้วเหมือนแบบพอเราได้กินแล้วมันเหมือนแบบได้เล่นเป็นตัวละครเจนซึ่งแบบก็ยังแบบอ้อมอยู่แบบอะไรอย่างเงี้ยพอมาถ่ายชุดตอนนั้นน่ะกินแล้วมันติดจริงๆแบบที่ให้ดูแบบที่ฟันให้ดูอ่ะตอนนี้ตลกกันเองคือขำกันเองพอแบบหลังก็มันก็คือขำเองอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าก็สนุกดีแล้วเหมือนแบบตอนนั้นก็คือก็ enjoy ฟังมาถ่ายก็แบบสนุกกันดีในกองก็คือขำจ้าเลยใช่ ช็อกโกแลตเนี่ยนะกินตอนรู้สึกแย่ช่วยได้เยอะเลยเพราะมันอร่อยมากไงเลย ส่วนของพลอยเป็นซีนที่เจนมาบ้านเราเราก็แบบมาช่วยเลือกกระเป๋านะคะเพื่อเอาไปหนีแล้วไปแบบไปขายในใดแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือคุยฝ้ายแต่ไม่ได้เล่นเป็นเจนเล่นเป็นตัวเองน่ารักค่ะเพราะว่าน่ารักมากแบบว่าตัวมีแบบอีเดียแบบใดๆที่มันน่ารักได้เห็นแล้วมันขำอ่ะ Moksu, was there any scene or moment that required you to do something you had never done before as an actress? จริงก็มีหลายซีนอยู่เหมือนกันอย่างเช่นแบบการสูบบุหรี่ว่าจะเป็นเรื่องบทบาทใหม่ที่มาเป็นครูที่เราต้องแบบเข้มในการแบบต้องมีเหมือนมีเด็กๆนักเรียนครูข้างล่างเราหลายคนที่เราต้องคอยดูแลอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะปกติที่ผมเคยเล่นมามันก็มักจะเล่นเป็นบทแล้วว่านางเอกพระเอกมันก็แบบคิดว่ามันก็มากยากเลยอย่างเงี้ยอันเนี้ยมีความหลากหลายมากๆในเรื่องคาแรคเตอร์แล้วก็แบบสิ่งที่ต้องทำนั่นเองครับก็รวมแบบเรื่องซีนเรื่องวายที่ก็ไม่เคยเล่นแบบนี้เลยของซูก็เหมือนกันกับฉากเลิฟซีนก็ไม่เคยเล่นเลิฟซีนขนาดนี้มาก่อนแล้วก็เรื่องอะไรอ่ะก็ไม่ได้ตีก็เอาอะไรเนี่ยก็จริงๆก็เหมือนที่มิกกับโอปอพูดว่ามันต้องมีความไว้ใจกันค่อนข้างมากเวลาที่เราจะเล่นเลิฟซีนที่มันซึ้งต้องใช่ค่ะ And Nicky England, vocês esperavam o nível de sucesso e atenção que a série está recebendo? ส่วนตัวนิกกี้อ่ะจริงๆแล้วอ่ะในตอนแรกไม่ได้คาดหวังอะไรเลยว่าแบบว่ามันจะไปไกลมากแค่ไหนหรือว่ามันจะแบบ think it has to become successful แต่ว่าเหมือนเรารู้สึกดีใจที่แบบว่าคุณให้ความสนใจมากขนาดนี้แบบสำหรับเราอ่ะไม่รู้ว่าสิ่งนี้เรียกประสบความสำเร็จหรือยังแต่ว่าเหมือนfor me I think it's like a gift or reward
of my effort and dedication I put to it. Yes. เหมือนกันคือแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบก็ดีใจที่มีคนมาให้ความสนใจพวกเราแล้วก็เหมือนได้มีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนมีความผ่านแฟนคลับที่บ้างขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกแบบ E, Opalmente, se vocês tivessem que descrever Shades em uma palavra, qual seria? โอ้โหเรียกว่าครบเครื่องเพราะว่าซีรีส์เรื่องเฉดเนี่ยมันแบบมีครบทุกอารมณ์จริงๆแบบถ้าน่ารักใสๆเลยเราก็ไม่ได้ดูหรือว่าจะเป็นแบบรักร้อนแรงเราก็ไม่ได้ดูเหลือแบบเศร้าโกรธก็ไม่ได้หนังมันมีให้ดูจริงๆในเรื่องนี้ส่วนของเอ็มโรบี intense เพราะว่ามันแบบเข้มข้นมากแบบทุกเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่ององค์รวมหรือว่าเรื่องของแต่ละคนคือ it's very intense Intenso. She would say that's intense too. It's very intense. Very intense. Pui Ploy, which scene were you most excited for the audience to watch? ส่วนตัวที่จริงอ่ะมันรู้สึกว่าอยากให้ดูทุกซีนเลย เพราะว่ารู้สึกว่าแต่ละซีนมันแบบอิโมชันแนลต่างกันแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นและน่าสนใจต่างกันแต่ว่าแค่อยากแนะนำจริงๆอาจจะเป็นซีนปาร์ตี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบว่าเหมือนทุกตัวละครอ่ะมันได้มารวมกันแล้วก็เหมือนแต่ละคนเนี่ยได้เขาเรียกว่าได้มีหน้าที่ของตัวเองได้โชว์คนเลยใช่ไหมได้โชว์ศักยภาพได้โชว์คาแรคเตอร์ของตัวเองในนั้นรู้สึกว่าเหมือนแบบฉากปาร์ตี้มันก็เหมือนแบบรวมอะไรหลายๆอย่างว่าทั้งจะเศร้าเสียใจร้อนแรงอะไรแล้วแต่คือมันอยู่ในนั้นหมดเลยส่วนของพลอยขอเป็นซีนกีฬาสีแล้วกันเพราะว่าถ้ามันโชว์แบบอิโมชันแนลของทุกตัวละครจริงๆว่ามันมีความเครียดมีตัวละครเนี่ยต้องเผชิญกับปัญหาหรืออารมณ์ใดบ้างหรือมันมีความรักที่มันถูกเกิดอะไรเลยมันก็เลยรู้สึกว่าซีนนี้น่าจะสนุกแล้วก็ตื่นเต้นที่สุด Tuhon, can we expect to see you working together again in another project next year, or is this still too early to say? ก็เอ็กซ์ได้แน่นอนค่ะยังไงเราก็จะต้องมีผลงานด้วยกันไปอีกเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะแต่ว่าจะมาในรูปแบบไหนจะannounce เมื่อไหร่อะไรเนี่ยแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Oh my god, we are excited to know this. And, Luxu, como tem sido receber o carinho dos fãs latino-americanos? Tem alguma mensagem ou interação que chamou a atenção de vocês? จริงๆต้องบอกว่าเรายังงงตรงเนี้ยเคยมีแฟนต่างชาติเยอะอยู่จริงๆก็ข่าวนี้เป็นอย่างเงี้ยค่ะเมื่อก่อนอันนี้ก็จะแบบเป็นคนที่รู้จักไทยหรือว่าที่รู้จักจากแบบซีรีส์วัยรุ่นมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าคราวนี้ก็คือมันมีแบบชาวอเมริกาลาตินอเมริกามาแบบสนใจเราเยอะเลยแล้วก็รู้สึกดีใจมากก็ข้อความนี้อาจจะทำให้อาจจะเห็นบ่อยที่สุดแล้วก็อาจจะทำให้เราทั้งรู้สึกดีด้วยแล้วก็ทั้งรู้สึกแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มันก็เป็นข้อความที่เขาฟีลกดดันว่าเอ้ยมีแค่6 EP เองเหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาอยากจะดูเรื่องราวของเรามากกว่านี้อยากจะดูผลงานของน้องๆทุกคนอย่างมากกว่านี้เราก็รู้สึกแบบดีมากๆก็ส่วนตัวซูมันเกินความคาดหมายอะค่ะคือตอนเราเล่นเนี่ยเราไม่รู้ว่าฟีดแบ็กออกมาใครจะชอบบ้างแค่เอาตรงแค่แบบคนในประเทศเราชอบก็ดีใจแล้วคราวนี้ไปถึงอินเตอร์แฟนรวมถึงข้ามฝั่งไปถึงลาตินอเมริกาเลยยิ่งรู้สึกว่ามันเกินความคาดหมายไปอีกหลายระดับมากค่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ชอบแล้วก็มาพูดกับเราเลย E, Opalmente, vocês são parecidas com as suas personagens, em especial a Opal com a Amy?
ปอก่อนละกัน ถ้าความเหมือนเต็ม100ที่โอปอจะเหมือนอย่างนี้ให้สักประมาณ20นะเนาะรู้สึกว่าอุ้ย80เลยเรียกว่าทำไมถึงไหน80คือถ้าตัวจริงของโอปอก็ที่ว่าให้ความห้าวประมาณนี้ได้อยู่แต่อาจจะไม่ได้ห้าวเบอร์นั้นแต่รู้สึกว่าหลังจากที่เล่นเรื่องนี้มาหนูห้าวขึ้นอยู่เหมือนกันที่ไออาร์ก็ทักว่าเอ้ยก่อนเล่นอ่ะพอดูติดหน้าร้านคนนี้นะติดกึ่งแต่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าก่อนเล่นอ่ะประมาณ20%ที่จะเหมือนเอมมี่ได้อ่ะท่าเดินอะไรอย่างเงี้ยหนูจะเป็นคนที่เดินเหมือนผู้ชายจะติดเล่นห้าวเล่นโซนอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอได้มาเล่นเอมมี่ก็เหมือนบวกเพิ่มมาแบบ40%นะอาจจะติดห้าวขึ้นแต่ว่าเรื่องความเล็กแฟกของเอมมี่ขอไม่มาเป็นส่วนหนึ่งของไม่มีนะคะเจ้าของเป็นคิดว่าสิ่งที่เหมือนกับตัวละครอ่ะคือเราเป็นประธานาธิบดีเหมือนกันแล้วเราก็แบบเป็นคนที่นิ่งๆเหมือนกันแล้วก็เป็นคนที่แบบชอบคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองในหลายๆรอบเหมือนซอมบี้ค่ะ Nikki England, how does it feel knowing that people for countries far away are connecting with this story? จริงๆดีใจนะเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเราแบบคือเอาตรงๆคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าแบบว่าวัฒนธรรมเราเหมือนหรือแตกต่างกันมากแค่ไหนแต่ว่ารู้สึกดีใจที่อย่างน้อยแบบในเรื่องของ feelings เรายังแบบว่า connect กันใช่แบบรู้สึกในทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกดีใจแบบเป็นแฟนจากแบบอีกโซนประเทศหนึ่งแบบดีใจที่แบบ enjoy กับซีรีส์ที่เราเล่นเช่นกันค่ะก็รู้สึกว่าดีใจที่แบบว่าได้รับการเข้าถึงเนาะเหมือนแบบพออีกฝั่งหนึ่งก็สามารถเข้าถึงตัวละครหรือเรื่องราวเราได้เหมือนกัน Pui Ploy, is there any actress who inspires you? It doesn't have to be someone from the GL industries. ของพลอยถ้าเป็นนักแสดงครับพลอยชอบพี่ยาย่าเพื่อนหนึ่งเลยนะที่เขาสวยมากแล้วก็รู้สึกว่าทุกบทบาทที่เขาได้รับอะเขาเล่นแบบบทบาทแล้วเชื่อในตัวเขาชื่อสปาซึ่งทำให้พลอยรู้สึกว่าอยากพอสปาแสดงบ้างอย่างตัวเบอร์ไพ่เองชอบพี่น้อยดาวน์บูมส่วนแต่ละเรื่องที่เขาเล่นอะไรอย่างแบบที่ออกหรือขุนพานคือแบบเขาเคยเล่นอยู่ด้วยรู้สึกว่าแบบชอบเขาเพราะว่าเขาดูแบบว่าเหมือนเข้าไปในโลกของตัวนั้นเลยแต่ว่าเวลาดูเขาอ่ะเราไม่ได้คิดว่าเขาชื่อน้อยหรืออะไรเลยแต่เขาเป็นเรื่องนั้นรู้สึกว่าเขาเล่นดีมากๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นแรงขนาดนั้น Meninas, agora uma pergunta para todos vocês que é muito importante. Há algo no Brasil que vocês já conhecem, já ouviram falar ou gostariam de experimentar? Pode ser um lugar, uma comida ou até mesmo um artista. ดนตรีไงแซมบ้าI want to try pumpkin. Is it pronounced like it? It's a cheese bread in Brazil. Okay. And yeah, I want to try like and I know some of major bands called Sepultura. Ela falou Sepultura. Ela falou Sepultura. Que aleatório. Okay. Mook, Nikki, and England. You're all clearly very good at French. Did you learn it especially for your roles in the series, or had you already been studying the language before? พี่มุกแล้วก็นิกกี้ไม่เคยเรียนภาษาฝรั่งเศสอะไรมาก่อนเลยฉะนั้นสิ่งที่เห็นในซีรีส์ทั้งหมดคือเป็นการ memorization ทั้งหมดเลยแบบซ้อมใช่ในการท่องคำ pronunciation แล้วก็ meaning
ต่างๆนั่นแหละแต่ว่าจะมีอีแลนด์ที่เคยเรียนศิลป์ฝรั่งเศสมาบ้าง ใช่ อันนี้ในส่วนนี้ก็คือเหมือนตอนปลายเนี่ยมันก็จะมีห้องเรียนศิลป์ฝรั่งเศสเนาะตัวเองก็เรียนในห้องนั้นมาเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีพื้นฐานบ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้แต่ว่ามันก็ผ่านมาหลายปีเหมือนกันก็เหมือนแบบรีเซ็ตนิดหน่อยเหมือนกันใช่ And I'm very good in French too, like bonjour, croissant, pour chocolat, les garçons. Yeah, it's the French I know. Pessoal, nós vamos fazer uma brincadeira agora com os casais sobre quem é mais provável, tá? A gente vai pedir para cada um dos casais escolher quem é mais provável entre duas opções. Pergunta se elas querem falar no geral ou se elas querem fazer por casal. Or you'd like to put everyone or just the couple? Everyone? Okay. Ok. Everyone. Gente, desse grupo maravilhoso, quem é a pessoa que mais dorme? สองสาม หันไปที่ใจก็เห็นนิกกี้นอนอยู่ every free time and that Coitada, ela ficou até vermelha. Ok? E quem é a pessoa que mais demora para se arrumar? หนึ่งสองสามไม่รู้ว่า O bom é que elas estão todas unidas, né, na resposta. Quem é a pessoa que sempre tá atrasada? หนึ่งสองสามเช่นนี้ก็ต้องหัวเราะเพื่อที่จะรู้สึกว่าคุณฟ้ามาค่ะคุณฟ้าเด็กเรียนแบบว่าเด็กมากมาก่อนมักจะแบบว่าไม่ได้มาพร้อมคนอื่นไม่ได้มาเลทต่อเวลานั้นสมเหตุสมผลMando que elas estão unidas, respondendo todas a mesma coisa, então é verdade, né? E delas, quem é a pessoa que mais come? โอเคนะโอเคหนึ่งสองสาม Oh. นี่ให้คนไฟที่หนึ่งลองมายอมรับกัน number one and number two Ah, ok. Okay. The first is the second. Okay. Quem é mais organizado? หนึ่งสองสามนี่ไม่ละเขาเคยเห็นเพราะว่าแท็กเป็นอยู่ในรองเท้าคืออะไรอ่ะ เขาเปลี่ยนไปเหรอเขาเปลี่ยน Eu tô amando esse jogo, gente. Quem tira mais selfies? หนึ่งสองสาม again เอาดีมาแล้วหรอ Quem verifica mais o espelho? Who's the champion? Congratulations. ในเรื่องกินบอลล์my mirror ไม่ได้สักเนี้ย จะได้ยิน ขายไม่ได้เลยคือเห็นฟ้าต้องส่งแบบไม่ให้เลยสวยที่ผมเคยเรียนมาที่คาเฟ่ต้องเรียกแต่ Pessoal, para finalizar, eu queria saber se vocês querem deixar uma mensagem para os fãs que têm apoiado vocês, especialmente para o público da América Latina e para o Brasil. ของฝากเนื้อฝากตัวเด็กๆสีนะคะแล้วก็ทุกคนของบริษัทFRCนะคะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยแล้วเราก็ดีใจมากๆที่ซีรีส์ของเราอ่ะไปถึงตรงโน้นแล้วก็หลายๆคนอ่ะที่ชอบการรวมถึงแบบขอให้มีภาคต่อขอให้มีผลงานต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ถ้าเป็นไปได้อ่ะเราอยากจะไปหามากๆเลยถ้ามีโอกาสอยากจะไปมากจริงๆแบบ
ไม่ต้องการอะไรเลยเนาะแบบอยากจะไปหาถ้าเรามีพื้นที่ที่เราสามารถเจอทุกคนได้นะคะ ก็อันนี้ก็แบบบอกไปเผื่อจะมีโอกาสอะไรใดๆสามารถเชิญพวกเราได้เลยเราอยากจะไปเจอทุกคนมากๆนะคะก็ยังไงขอบคุณมากๆสำหรับการซัพพอร์ตกับทุกคนมาขอบคุณโกส See you someday. Bom, pessoal, tem uma palavrinha em especial que nós usamos para quando as meninas, as atrizes, os GLs, eles entregam tudo pra gente. E aquela palavrinha que vocês já conhecem, como que fala mesmo, meninas? Fala aí pra mim, por favor. In Brazil, especially online and in her channel, fans often use the expression servidos. It's a fan slang expression people use when actresses, idols, or couples give fans exactly what they wanted, like amazing chemistry, iconic moments, beautiful visuals, or emotional scenes. It basically, we've been well served. So, could you please say servidos for the Brazilian fans? Muito obrigada, meninas. Tem alguma palavra em português que vocês gostariam de aprender? Ou alguma frase? Xanacun, eu te amo. É num som san. Thank you, girls. Kokunka. Obrigada, meninas, pelo tempo, pela entrevista. Todas vocês são muito lindas, muito simpáticas. Eu estou muito apaixonada. Oh, thank you. We love you. Hope to see you someday. E agora eu quero muito saber o que vocês acharam. Então deixa aqui nos comentários. Não se esquece de deixar o like, de compartilhar esse vídeo com quem também acompanha o Universo GL. E se quiser apoiar ainda mais o canal, você pode se tornar um membro e ter acesso a conteúdos exclusivos e ao nosso grupo do WhatsApp. Obrigada a todo mundo por apoiar o meu trabalho. Servidos?